สวัสดีค่ะวันนี้ก็เจอกับจิจ้า DIY อีกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ความสวยงามของลิปปิ้นชาลีจิ๋วต้นนี้ค่ะซึ่งวันนี้นะคะก็จะพาเพื่อนๆมาปลูกลิปปิ้นชาลีขยายพันธุ์แบบง่ายๆกันค่ะซึ่งวันนี้นะคะเราก็ซื้อมาในกระถางจิ๋วๆแบบนี้เล็กๆแบบนี้35 บาทนะคะแล้วเราก็จะลองมาขยายพันธุ์กันดูนะคะก็จะเป็นดินแล้วก็วิธีการปลูกที่ง่ายนะคะโดยไม่ต้องใช้หินอะไรเกี่ยวกับไม้อวบน้ำเลยนะคะเราก็มาดูกันเลยว่าในราคา35 บาทนั้นเราจะสามารถขยายพันธุ์ได้สวยหรือไม่นะคะสำหรับลิปปิ้นชาลีด่างต้นนี้นะคะเขาก็จะมีสีเขียวนะคะสีออกชมพูนะคะออกม่วงๆสวยน่ารักกันเลยเราก็มาเริ่มตัดขยายพันธุ์กันเลยนะคะนี่เราก็จะเริ่มตัดกันเลยค่ะเราก็นำกรรไกรนะคะมาค่อยๆตัดเล็มออกเลยประมาณนี้เพราะว่าต้นที่เราซื้อมานี้เขากระถางเล็กนะคะแต่ว่าอยากจะขยายให้เขาได้เร็วๆก็เลยทำการตัดเพื่อปลูกเลยค่ะจะค่อยๆตัดอันที่ยื่นออกมานะคะลิปปิ้นชาลีก็เป็นไม้อวบน้ำนะคะสามารถขยายพันธุ์ได้ง่ายคนที่ชอบปลูกต้นไม้ไว้แขวนไว้โชว์นะคะก็ขอแนะนำลิปปิ้นชาลีเลยค่ะเขาสวยจริงตัดแต่งเขาแล้วเดี๋ยวเขาก็แตกใหม่นะคะทุกคนไม่ต้องกลัวเขาไม่ตายนะคะนี้เราก็ทำการตัดค่อยๆตัดนะคะตัดเพื่อปักชำนั่นเองนะคะเวลาปลูกลิปปิ้นชาลีไม่ต้องซื้อเยอะนะคะซื้อมานิดเดียวแล้วก็มาขยายพันธุ์เอาใหม่ค่ะเท่านี้ก็พอนะคะอันนี้ก็เหลือไว้ที่เราตัดแล้วเราก็จะได้ต้นของลิปปิ้นชาลีไว้ปักชำนะคะประมาณเท่านี้นะคะเสร็จแล้วเราก็จะเตรียมดินเลยนะคะดินของเราก็เป็นดินนะคะนี่ก็เป็นดินแล้วก็เป็นดินปลูกที่ซื้ออยู่ร้านทั่วไปนะคะแล้วก็จะผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วอีกอย่างนึงนะคะเราจะใช้ปุ๋ยมะพร้าวนะคะไว้รองก้นกระถางนะคะแล้วเราก็จะคลุกเคล้าให้เข้ากันและที่สำคัญนะคะเราก็จะใส่ไส้เดือนลงไปด้วยนะคะอันนี้นะคะก็เป็นปุ๋ยมูลไส้เดือนนะคะก็จะมีขายอยู่ที่ร้านต้นไม้ทั่วไปนะคะเราก็ใส่1:1เท่ากันหมดเลยนะคะคลุกเคล้าให้เข้ากันเสร็จเรียบร้อยก็เท่านี้ค่ะวิธีการปลูกแบบนี้นะคะจะใช้แค่ดินแล้วก็ดินถุงที่เราซื้ออยู่ร้านต้นไม้ทั่วไปแล้วก็มีไม้นะคะไว้เอามาจิ้มปลูกนะคะเจ้าลิปปิ้นชาลีเสร็จแล้วนะคะก็ลองก้นกระถางนะคะด้วยขุยมะพร้าวขุยมะพร้าวเราแช่น้ำไว้3 คืนนะคะ3 วันนะคะแล้วก็ปิดน้ำออกก็จะช่วยในการระบายน้ำนะคะก็ใส่รองก้นกระถางไว้เท่านี้ค่ะเสร็จแล้วนะคะก็เอาดินลงไปเลย
จะได้ประมาณนี้ค่ะใส่เข้าไปอีกนิดนึงหน่อยแล้วเราก็มาเริ่มปักชำกันเลยค่ะเราก็เด็ดตรงกลีบของเขานะคะแล้วก็เด็ดตรงกลีบของเขาออกนิดนึงได้แบบนี้นะคะได้แบบนี้แล้วเราก็ใช้ไม้จิ้มลงไปปักเลยค่ะถ้าเราอยากให้เขาเต็มกระทางลงเยอะๆนะคะเราก็ปักลงไปเยอะๆหน่อยเดี๋ยวพอเขาติดเขาก็จะฟูเต็มกระทางเองนะคะก็เด็ดใบออกนะคะให้เหลือพื้นที่ในการปักลงไปปักชำแบบนี้นะคะเสร็จเรียบร้อยก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะนี่ก็เป็นกระถางสี่เหลี่ยมนะคะแล้วเราก็ทำการรดน้ำเลยนะคะเขาจะสวยงามเร็วนะคะปลูกแบบวิธีธรรมดานะคะแบบนี้เขาก็จะได้รับปุ๋ยมูลไส้เดือนนะคะเดี๋ยวติดแล้วยังไงเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวจะเอากลับมาให้ดูค่ะและสำหรับการรดน้ำนะคะเราก็รดน้ำให้เขานะคะเมื่อเขาแห้งเราก็รดน้ำเมื่อเขาติดนะคะติดสวยงามแล้วเราก็เอาเขาออกแดดนะคะลิปปิ้นชาลีจะชอบแดดนะคะยิ่งชอบแดดโดนแดดจัดแล้วเนี่ยก็จะเป็นสีชมพูสวยค่ะนี่แต่เราก็อย่ารดน้ำแฉะเกินไปนะคะเดี๋ยวรากเขาเน่าเพราะว่าเขาเป็นไม้ขวบน้ำค่ะนะคะกระถางนี้เราก็ได้ตัดออกไปนะคะแล้วเขาก็จะฟูขึ้นมาใหม่เหมือนเดิมนะคะแล้วกระถางนี้ที่เราได้ปลูกลงไปนะคะในคลิปเขาก็เริ่มแตกออกมาแบบนี้แล้วค่ะเห็นไหมคะซื้อมาแค่35 บาท1กระถางไม่ต้องซื้อมาเยอะนะคะถ้าเพื่อนๆชอบก็ซื้อมาแค่กระถางเดียวแล้วเราก็สามารถนำมาปักชำเลี้ยงแบบง่ายๆนะคะอันนี้เราก็เอามาปักไว้เช่นเดียวกันนะคะตอนนั้นก็คือตัดมาได้ไม่เยอะนะก็คือก็ค่อยๆเสียบชำลงไปปักชำลงไปค่ะก็ติดแบบนี้เลยนะคะสำหรับใครที่ชอบปลูกลิปปิ้นชารีก็ลองหามาปลูกดูค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ